เจอโอ้โหภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เรื่องกระเป๋าหายอีกคือเป็นงงบินนิชนี่มาดูการจ่ายเงินทางด่วนนะเป็นตะกร้าเว้ยลองดูอันนี้เป็นบัตรนะแต่ถ้าเป็นไอเมื่อกี้เป็นเหรียญก็เขาก็โยนตังค์ใส่เหรียญนะแล้วก็ไปเราบินคนเดียวนะครับตั้งแต่ตัวนภูมิจนมาถึงที่นิดนะใช้ภาษาอังกฤษอันน้อยนิดนะฮะฟังออกพูดไม่ได้อ่ะงงไหม พูดเป็นเด็กอ่ะเราพูดเป็นเด็กพูดเป็นคำอ่ะแค่นี้เขาต้องการแค่นี้ก็พอสำหรับบางคนที่กลัวนะกลัวภาษาอังกฤษเลยบอกจะไปกลัวผมไม่กลัวภาษาอังกฤษแล้วผมก็ไม่รู้ภาษาอังกฤษด้วยแล้วผมเอาตัวรอดยังไงวะเนี่ยจนมาถึงที่นิดแล้วจะมาแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงนะฮะว่าผมเอาตัวรอดได้ยังไงนะฮะก็คือเขาก็จะมาแบบแรปมาเลยทีคอฟฟี่กูรู้แล้วจับใจความแค่แบบ2 คำเพราะว่าเขาถามเราว่าจะเอาเป็นทีหรือว่าเป็นกาแฟแค่นั้นแหละตอนอาหารนะเขาก็จะให้เลือกอะไรสักอย่างฟังไม่ทันสักอันเลยแต่เราพยายามจับศัพท์ของเขานะเอกแพนเค้กเนี่ยอะไรเงี้ยก็จะมายาวปุ๊บใครรู้ละมันต้องมีแบบเมนูไข่กับเมนูแพนเค้กเช้าเราอยากกินไข่ลองสั่งเขาเอามาให้ประมาณนี้นะก่อนมาผมก็ดูศึกษาทางพวกคลิปเยอะนะว่าเฮ้ยตมเนี่ยจะผ่านตมไหมเราจะต้องคุยภาษากับตมให้รู้เรื่องตรงๆนะคือที่เดินมาเมื่อกี้ตมที่นี้นะฮะก็คือดูเอกสารตรงพาสปอร์ตแล้วก็ไม่ได้ถามเลยนะบางทีก็ผ่านง่ายๆแบบบางคนหลายๆคนกลัวเรื่องตมนะว่าถ้าเรื่องเอกสารครบเรามาถูกกฎหมายเรามาแบบทุกอย่างทำตามกฎทำตามระเบียบเขาก็ไม่มีอะไรยากนะครับก็ทะลุมาได้แต่ก็เจอปัญหาแรกเลยนะที่แบบผมบังคับให้ผมต้องใช้ภาษาอังกฤษนะก็คือผมเตรียมกระเป๋าโหลดมา2 ใบนะฮะแล้วก็กระเป๋าถือใบหนึ่งไอ้ส่วนกระเป๋าถือเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกกระเป๋าโหลดมันมาแล้วใบหนึ่งแล้วก็อีกใบหนึ่งจนแบบผมรอขออนุญาตขอโทษทีนะผมไม่ได้ถ่ายคือแบบตอนนั้นกำลังแบบง่วงด้วยเพิ่งลงจากเครื่องอื่นๆไม่ได้กะถ่ายเลยไม่ได้กะว่ามันจะมีปัญหาแล้วมันก็ดันเกิดปัญหาตรงที่กระเป๋ามันเจอแค่ใบเดียวกระเป๋าที่เจอจะเป็นกระเป๋าเสื้อผ้าผมนะไอ้กระเป๋าที่หายก็จะเป็นกระเป๋าของฝากของแม่แต่ด้วยสำคัญแต่ด้วยจะมาฝากแม่บนเครื่องบินมาใกล้ๆเรา2 ลำของเขาวนครบหมดแล้วหมดสายพานแล้วเราก็รู้สึกว่าตังหิดแล้วยังไงวะไม่เคยกระเป๋าหายมาก่อนด้วยตรงที่สุวรรณภูมินะตอนที่เราโหลดกระเป๋ามันจะมีสติกเกอร์แปะตรงบอร์ดดิ้งพาสมาให้เรานะครับก็คือจะเป็นเลขของกระเป๋านะอันนี้ผมก็เพิ่งรู้นะไม่ได้สังเกตด้วยก็คือเอาตัวเลขไปยื่นให้พนักงานที่ปลายทางสนามบินก็คือนิดนะครับถ้าเรารู้ตัวว่าภาษาเราไม่ดีเราต้องขยันถ่ายรูปเก็บข้อมูลเยอะๆผมถ่ายพวกโพสต์ไว้ถ่ายรูปกระเป๋าไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ชี้ใช้ภาษามือบ้างนะถ้าเราพูดไม่เก่งหรือว่าอะไรเงี้ยอันนี้คือวิธีการเอาตัวรอดของผมนะครับต้องรอสายพานมาอีกสักรอบนึงอาจจะตกหรือว่าอะไรเงี้ยตกหล่นสรุปว่าพอไปรอสายพานอีกรอบมาเจอโอ้โล่งใจที่กำหนดการผมต้องมาถึงที่นี่ประมาณบ่าย 2:30คือผมเลทไปเกือบชั่วโมงเลยนะครับนั่งรออีกกระเป๋านึงแล้วตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเราก็นั่งรถกลับไปที่พักนะฮะเลยมาอัปเดตเรื่องราวของการเดินทางวันนี้เป็นประสบการณ์หนึ่งนะฮะสำหรับคนที่ตรงๆไม่เก่งภาษาเลยนะเรากล้ามากกว่าเรากล้าที่นี่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยมีทางกับรถนะจะเป็นวงเวียนนะครับสังเกตว่ากฎหมายที่นี่ก็คือรถจากวงเวียนไปก่อนนะครับเสมอนะรถจากวงเวียนไปก่อนเสมอนะUp every water inside and you go down เนี่ยถามว่าบางทีฟังรู้เรื่องไหมแล้วก็ฟังไม่รู้เรื่องหรอก จับได้เป็นคำพามาดูความสวยงามของทะเลที่นี่นะก็สวยจริงแต่ขนาดยังไม่ลงนะยังสวยจริงก่อนเลยไม่ได้จอดลงไปดูนะอาศัยรถเขาแหละก็จริงๆอาจจะมองไม่ชัดเท่าตามองนะครับขอโทษนะทุกคนดีจังอย่างว่าวันนี้ก็คืออากาศดีนะอากาศร้อนตอนนี้
28 องศานะ4 โมงครึ่ง มันมีเยอะซะอิจฉาเลยบรรยายไม่ถูกแล้วตรงๆ คือแบบแม่งสวยไปหมดอะอันนี้พยายามถ่ายอันอื่นให้ดูด้วยนะก็จะเป็นพวกร้านอาหารร้านขายของนี่นั่นแถวๆนี้นะ อันนี้เหมือนจะเป็นบีชใหญ่ เพราะว่าอันนี้เซนต์เปียร์ This is some more. อาจจะเวียนหัวเลยนะคือผมก็ไม่รู้นะไม่เคยมานะเพิ่งมาครั้งแรกนะไม่รู้ว่ามันจะต้องถ่ายอะไรนะผมเจออะไรกดถ่ายไว้อันนี้ก็เป็นท่าเรือ ชื่อว่าอะไรพอร์ตเดอร์อิซาเบรสอะไรสักอย่างถูกก็ดีไม่ถูกก็ขออภัยจักรยานสกูตเตอร์ดูเลยไม่ร้อนอ่ะเนี่ยยอดถ้าคนจะข้ามถนนยังไงก็ต้องเบรกตัวโก่งนะดูแล้วอ๋อนี่มีน้ำฟรียืนเยี่ยวตรงนี้ด้วยเป็นไงล่ะนั่นน่าจะเป็นเหมือนบ้านอารมณ์แคมปิ้งนะเป็นรถแคมปิ้งเนี่ยเพราะจริงๆเขาต้องจอดให้เราวนไปก่อนก็เลยแบบออกเสียงนิดนึงบาโคบีตรงๆว่าตามองโคตรสวยในกล้องสวยไม่เท่าแน่นอนนะแต่ก็อยากถ่ายให้ดูนะนี่นะฝั่งนี้ก็เป็นทะเลสาบอีกฝั่งก็เป็นบีชคือทุกคนอาจจะสงสัยนะทำไมมึงไม่จอดถ่ายวะ กูจะบอกว่ากูไม่ใช่คนขับพาไปไหนกูก็ไปเข้าใจไหม Here's a shop churros. ชูรสทำได้คาสิโนพี่ก็คนขับก็ชี้ถ่ายจังเลยจริงๆมันก็เป็นอารมณ์นี้ตลอดทางเลยนะเราจะเห็นว่าตอนนี้เห็นเนี่ยให้เห็นชัดหน่อย Okay. เนี่ยคนที่นี่ชอบทำแอคทิวิตี้นะอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอาซูปาร์คตอนนี้เรามุ่งหน้าไปที่เซนต์เป้นะฮะก็เห็นในบางส่วนนะเราไม่ได้จอดลงไปเลยรถไฟเหาะโอ้โหบิ๊กฟุตทอด้วยเฮ้ยน่ารักจังแล้วมีคันเล็กๆอ่ะโชว์ท่าเรือ Bologna, marchetta. โอ้ เข้าห้องกับลูกไป